สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soulland New World วันนี้เราก็จะมาแนะนำสหายที่ควรมีนะว่าแบบควรแต่ละคนควรแบบเปิดตัวไหนบ้างในส่วนของสหาย UR นะว่าแบบตัวไหนจำเป็นที่สุดแล้วก็ตัวไหนแบบเก่งรองลงมาอะไรเงี้ยก็จะมาแบบไล่เป็นระดับเลยนะสำหรับสายดาเมจแล้วก็สายแทงค์สายฮิลเดี๋ยวก็จะมาเรียงลำดับความสำคัญของสหายกันนะว่าแบบควรหาสหายตัวไหนก่อนเป็นอันดับแรกนะสำหรับสหาย UR นะไปเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างในส่วนของสหาย UR นะก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาดีๆผมก็มีร้านเติมเกมมานำเสนอนั่นก็คือ Pay to Win นั่นเองก็บอกเลยว่ามีเกมให้เลือกหลากหลายเกมเลยนะไม่ว่าจะเป็น Seven Nights Rebirth หรือ Soulland New World หรือจะเป็น Ragnarok หรือเกมออนไลน์ต่างๆบอกเลยว่ามีเกมให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าเกมใหม่หรือเกมในอนาคตที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ก็บอกเลยว่าเติมถูกเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องที่ Pay to Win เท่านั้นบอกเลยว่าทางร้านยังมีบริการ24ชั่วโมงให้เติมได้ตลอดเวลาง่ายสะดวกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดตรงที่ Pay to Win มาเรามาดูกันในส่วนของสหายกันดีกว่าสหายเนี่ยผมจะแยกเป็นสองประเภทแล้วกันนะในส่วนของสหาย2ประเภทก็จะเป็นสหายที่ช่วยบัฟพลังให้เรานะในส่วนของบัฟต่างๆว่าจะเป็นพลังโจมตีดาเมจสุดท้ายหรือจะเป็นสเตตัสเทพต่างๆแบบบัฟเขาเรียกว่ากายแท้วิญญาณยุทธอะไรเงี้ยก็จะแยกเป็น2สหายนะแล้วก็อีกสหายประเภทหนึ่งก็จะเป็นสหายที่ช่วยเราทำดาเมจด้วยอะไรเงี้ยจะมีเอฟเฟกต์มาออกมาให้เราช่วยทำดาเมจอะไรเงี้ยก็จะแบบมีแบบคลื่นกระบี่ซิลหลัวที่เป็นกระบี่ยักษ์ของแบบเฉินซินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะแยกเป็น2ประเภทคือสหายสายแบบบัฟสเตตัสกับสหายที่มีแอนิเมชันออกมาช่วยทำดาเมจนะก็จะแยกเป็นสองประเภทเลยก็ตอนนี้สหายที่ช่วยทำดาเมจเนี่ยก็คือจะมี2ตัวหลักๆในเกมก็คือจะมีนี่ก็คือจะเป็นทั้งเฉินแล้วก็จะเป็นเฉินซินนะเฉินซินผมยังไม่ได้เปิดก็คือยังไม่มีตัวละครก็คือเดี๋ยวอาจจะมีตัวนึงแหละในอนาคตเดี๋ยวอาจจะต้องรอวัน2วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวน่าจะได้ละส่งเฉินซินนะก็แนะนำเป็นสำหรับสายทำดาเมจเพิ่มเติมให้เราก็คือจะมีทั้งเฉินแล้วก็เฉินซินนะ2ตัวนี้ล่าสุดส่วนที่เหลือนะพวกแบบอินพวก6ปีกพวกถังซานเทพซิลหลัวหรือจะเป็นเสี่ยวอู่หรือจะเป็นของไซซีหรือจะเป็นถังห้าวแล้วก็ปีบีตงเนี่ยพวกเนี้ยคือสหายที่ช่วยบัฟสเตตัสให้เราอย่างเดียวเลยนะไม่ได้เป็นสหายที่ช่วยทันดาเมจแต่เป็นสหายที่ช่วยบัฟสเตตัสต่างๆให้เราอะไรเงี้ยอย่างปีบีตงนี่ก็คือแบบเพิ่มความเสียหายให้เราอะไรเงี้ยก็คือให้เราแบบตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยส่วนถังห้าวก็จะเป็นเพิ่มกำลังนะแล้วก็ทำแบบดาเมจเหนือชั้นก็จะเพิ่มพลังโจมตีตัวเองอะไรเงี้ยปอไซซีก็จะเป็นในส่วนของอ่าออกลบดาเมจสุดท้ายเรื่องดาเมจสุดท้ายเพิ่มขึ้นในส่วนของปอไซซีนะแล้วก็เสียวอู่คืออะไรจำไม่ได้ละเสียวอู่นี่ก็จะเพิ่มดาเมจสุดท้ายแล้วก็ดาเมจสุดท้ายเทพนะเนี่ยจะประมาณนี้เลยเนี่ยเสียวอู่เนี่ยนี่แล้วก็ถังซานถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะเอามาบัฟกายแท้นะใช่มีบัฟกายแท้ในส่วนของถังซานนะก็คือมาบัฟกายแท้แล้วก็เพิ่มพลังกดดันด้วยในส่วนของถังซานนี่พวกนี้ก็จะเป็นสหายที่เพิ่มในส่วนของสเตตัสแล้วก็บัฟนะส่วน6ปีก็จะถ้าจำไม่ผิดจะมี3บัฟนะ6ปีจะมีเพิ่มดาเมจสุดท้ายเพิ่มขึ้นแล้วก็มีมองข้ามต้านป้องกันแล้วก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้กับวิญญาณจารย์นะตัวนี้ก็3บัฟนี่ก็จะประมาณนี้ส่วนอาอินก็จะเพิ่มรักษาวงแหวนดาเมจเพิ่มขึ้นนะในส่วนของอาอินก็คือซ้อนทับกันไปในส่วนของอาอินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของสหายบัฟหรือจะเป็นสหายแบบบัฟสเตตัสนะไม่ได้เป็นสหายช่วยทำดาเมจส่วนสหายช่วยทำดาเมจก็จะเป็นนี่ทั้งเชิญถูกทั้งเชิญนี่ทั้งเชิญตรงนี้ก็เนี่ยจะมีแบบเห็นปะมันก็จะมีไอสังหารซิลหลัวออกมาช่วยทำดาเมจเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนแบบเฉินซินเดี๋ยวผมดูหน้านี้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เปิดนะผมหาเฉินซินก่อนเฉินซินอยู่ไหนเนี่ยเฉินซินนี่ก็จะนี่เลยเนี่ยก็จะเป็นสายที่ช่วยทำดาเมจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่าเฉินซินก็จะแบบเมื่อปล่อยวงแหวนก็จะมีแบบกระบี่ออกมาช่วยยิงแบบทีละพันพอแบบเก็บครบ10สแต็กก็จะแบบเสกกระบี่ยักษ์ออกมาลงมาแบบทับตุ้มเดียวดาเมจ 9,000 อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นสหายที่ช่วยเพิ่มเติมในส่วนของการทำดาเมจอะไรเงี้ยนะไม่ใช่เป็นสหายที่บัฟสเตตัสนะก็นี่เลยก็จะประมาณนี้ในส่วนของการแยกสหายเป็น2ประเภทนะต่อไปเราจะไปแนะนำในส่วนของสหายสำหรับสายดาเมจแล้วก็สายแทงค์สายฮิลกันไปดูกันเลยดีกว่าก็คือณปัจจุบันตอนเนี้ยอันดับ1ตอนนี้นะที่ผมให้ถ้าแบบในอนาคตมีกล่องเลือกก็คือ
ปูกระบี่หนึ่งแล้วก็ทั้งเฉินหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งนะก็คือบอกเลยว่า3ตัวนี้เรียงกันมาแล้วก็จะทุกคนตัวที่3ที่4เนี่ยทุกคนจะขึ้นเป็นทางซานเทพซือหลัวก็ได้หรือจะเป็นเซเลนเซียก็ได้นะแล้วก็รองลงมาเป็นเซียวอู่ปอไซซีถังห้าวอะไรเงี้ยปีตรงนี้เอาเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะเพราะว่าอาจจะบัฟดาเมจได้น้อยที่สุดจากกลุ่มแล้วนะจากพวกเนี้ยปีตรงเนี่ยบัฟดาเมจได้น้อยสุดละนะส่วนของปีตรงตรงนี้ก็นี่จะประมาณนี้เลยก็เรียงตามไล่ระดับลงมาเรื่อยๆเลยนะความสำคัญอะไรเงี้ยก็แนะนำแพทปัจจุบันก็คือปูกระบี่บัฟดาเมจให้แรงที่สุดนะสำหรับสายดาเมจแล้วก็รองลงมาก็ถังเฉินตัวที่2เอาขึ้นตัวที่3ถ้าใครไม่เอาอินแบบฉันอยากใช้ลงหลวก่อนก็ได้เหมือนกันก็ไปใช้ไปเลือกเซเลนเซียหรือทางซานเทพซิลลัวก่อนก็ได้นะตรงนี้ก็เป็นสายดาเมจที่แบบแน่นๆเลยนะสายบวกดาเมจคือแบบพลังโจมตีแบบดาเมจลึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ดาเมจลึกดาเมจโจมตีสุดท้ายอะไรเงี้ยเซเลนเซียแบบมองข้ามป้องกันอะไรเงี้ยแล้วก็ถังซานก็บัฟกายแท้อย่างเงี้ยถังเฉินกับปูกระบี่ก็ช่วยแบบเติมดาเมจเอฟเฟกต์แอนิเมชันที่มันแบบช่วยทำดาเมจเพิ่มเติมอะไรเงี้ยมีกระบี่ตกลงมาแบบไอสังหารซิลหลัวที่แบบเพิ่มดาเมจเพิ่มเติมให้เราเนี่ยก็แนะนำเป็นพวกนี้เลยนะก็ที่แบบจัดเรียงลำดับตามนี้เลยนะส่วนของสายดาเมจนะมาต่อมาเรามาดูสายฟูลแทงฟูลฮิลแบบสายแบบเน้นถึกแบบมาโดยเฉพาะแบบเล่นแบบเสือไส้กรอกหอแก้วที่แบบเน้นแบบยืนถึกเลยนะก็แบบสายฮิลด้วยอะไรเงี้ยที่แบบยืนนานเลยที่ไม่ใช่สายดาเมจนะก็สหายก็จะแนะนำประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นมีอาอินมีปอไซซีแล้วก็มีทางเชิญส่วนจูดูชิเนี่ยเอามาใส่เป็นตัวแทนของปูกระบี่ไว้ก่อนนะตอนนี้ผมยังมีปูกระบี่จูดูชินี่คือทุกคนดูว่าจูดูชินี่คือปูกระบี่แล้วกันนะตรงนี้ก็คือตำแหน่งของปูกระบี่นะตอนนี้ผมยังไม่มีเดี๋ยวก็จะได้แล้วประมาณอีก3วันน่าจะได้แล้วตัวของปูกระบี่นะตรงนี้นี่ก็คือนี่เลยประมาณ4ตัวนี้นะก็จะเป็นอินปอไซซี่ทางเชิญแล้วก็ปูกระบี่ก็คือ UR ก็จะมีจะใช้ประมาณแค่นี้แหละในส่วนของสายแทงสายฮิลนะหลักๆก็คือเราจะเป็นนี่ตัวข้างหลังก็คือนี่สหาย SSR กันก็คือมู่ไปกูหลงแล้วก็เอาซื้อขาแล้วก็จะเป็นหมูเลน่านะแล้วก็จะเป็นลืมถังซานเทศตำแหน่งสุดท้าย UR เนี่ยทุกคนแบบเลือกอะไรก็ได้นะที่มันแบบบวกแทงให้เราอะไรเงี้ยเนี่ยก็เลือกได้เลยถ้าใครมีตัวไหนก็ได้นะในส่วนของสาย UR ที่มันแบบบวกถึกให้เราอะไรเงี้ยที่เลือกทางซานเทพซิลัวก็คือมันบวกกายแท้อะไรเงี้ยก็เอามาช่วยได้นิดนึงนี่เลยเนี่ยก็จะเนี่ยเน้นมู่ไปก็ได้นะถ้าใครแบบเนี่ยเน้นมู่ไปเน้นตัวพวกเนี้ยให้แบบ6 ดาวอะไรเงี้ย6 ดาวลุ้งอะไรเงี้ยก็บอกเลยว่าดีมากในส่วนของสายถึกสายแทงนะก็บอกเลยว่าฮูเลน่าก็จะมีแบบเพิ่มต้านทานอย่างเงี้ยเอาซื้อขาจะเพิ่มแบบเลือดอะไรพวกนี้ก็จะเพิ่มบล็อกเพิ่มอะไรเพิ่มเลือดอะไรพวกเนี้ยก็เนี่ยเป็นสายที่ดีมากทำไมผมถึงให้เลือกปอไซซีกับทางเฉินในส่วนของสาย UR ก็คือปอไซซีเนี่ยมันจะเพิ่มรู้สึกว่าจะเป็นอดทนนะไม่ผมจำไม่ได้ว่ากำลังกับอดทนใช่ปอไซซีเนี่ยจะเป็นกำลังกับอดทนส่วนทางเฉินเนี่ยจะเป็นว่องไวกับกำลังกายนะก็คือจะมี2 บัฟที่ได้ใช้เลยก็คือจะเป็นในส่วนของสายแท้งก็คือจะเป็นกำลังกายกับไม่ใช่กำลังกายดิทักษะกายกับอดทนนี่คือ2ตัวนี้จะช่วยเรื่องของตรงนี้นะส่วนอินก็เอามาเป็นซับโนหนึ่งอยู่แล้วในส่วนของอินตอนนี้ยังไม่มีใครมาเทียบได้ในส่วนของอินนะนี่ก็จะประมาณนี้ในส่วนของสายปูแท้งนะก็ตัวละครประมาณนี้เลยนะจุดจริงนี่ก็คือเป็นทางปูกระบี่นะนี่ก็คือเอามาใส่ไว้ก่อนเฉยๆเอามาแบบประทับไว้ก่อนให้มันตัวละครมันเต็มนี่ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะก็เราไปหาดูได้หลักๆขึ้นตัวพวกนี้ก่อนก็ได้ SSR เนี่ยเพราะตัวพวกเนี้ยมันจะหาง่ายกว่าตัว UR ใช่ไหมเนี่ยขึ้นตัวนี้ให้แบบดาวเยอะไปเลยนะสำหรับสายแท้งสายฮิลก็บอกเลยว่ายืนได้นานยืนได้ถึกแน่นอนในส่วนของสหายพวกเนี้ยแล้วก็บวกบัฟให้เราได้ค่อนข้างดีด้วยนะมาคือถ้าดูมันถึงตรงนี้ทุกคนก็เนี่ยมีคำถามว่าเฮ้ยเราควรเลือกตัวไหนก่อนดีหลังจากคุ้มที่สุดสมมติแบบได้กล่องแจกแบบสหายแบบ UR มา1 ตัวสามารถเลือกเองได้เฮ้ยผมแบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็แนะนำให้เลือกในส่วนของถ้ามีในอนาคตนะไม่ว่าจะครบรอบแบบสิ้นเดือนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแจกผมดูแล้วผมเดาว่ามันอาจจะแจกสายเพิ่มถ้ามีปูกระบี่แนะนำให้เลือกปูกระบี่นะก็ถ้าไม่มีก็จะเป็นนี่ทั้งเชิญนะหลักๆคือผมจะให้เลือกเป็นสหายที่ช่วยมีดาเมจเพิ่มเติมให้เรามากกว่านะว่ามันเห็นผลกว่าแบบดูข้อมูลในหุ่นไม้อะไรเงี้ยมันจะเห็นตัวเลขชัดเจนเลยว่าสหายเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราทำดาเมจได้เท่าไหร่นะก็หลักๆเลยก็คือผมจะแนะนำเป็นสหายที่ช่วยทำดาเมจให้เรามากกว่านะนี่บอกเลยว่า
เป็นอะไรที่ดีมากในส่วนของสหายที่แบบมีดาเมจเพิ่มเติมให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะก็แนะนำให้เลือก2ตัวนี้ก่อนเลยในส่วนภูกระบี่หรือทางเชิญนะตรงนี้ก็นี่เลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะก็มาแบบแนะนำสหายให้ดูกันว่าแบบมีตัวอะไรแบบสำคัญบ้างในส่วนของสายดาเมจสายฮิลนะทุกคนก็ลองไปเลือกกันได้นะก็บอกเลยว่าเน้นไปทางสหายที่ช่วยเพิ่มเติมดาเมจกันก่อนดีกว่าสำหรับสหายสายบัฟเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้เล่นหลังๆนะในส่วนของสหายสายบัฟเนี่ยเราก็เน้นสหายที่ช่วยเพิ่มเติมดาเมจกันก่อนอะไรเงี้ยก็จะดีมากในส่วนของสายดาเมจนะก็จะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ส่วนถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกสะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการรวดเร็วแล้วก็ถูกกว่าเติมเองก็ต้อง Pay to Win อย่าลืมไปเติมกันด้วยสำหรับ Pay to Win นะบอกเลยว่าถูกแล้วก็ไวในส่วนของ Pay to Win นะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยในส่วนของ Pay to Win โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะถ้าแบบผมอธิบายสกิลตัวละครผิดพลาดหรือจำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย